ธรรมชาติถูกทำลายด้วยน้ำมือของมนุษย์ผู้ไร้ซึ่งจิตสำนึกถึงอยากจะให้ธรรมชาติหมุนกลับมาสักเพียงไรหากเราไม่รวมพลังกันคงเป็นไปไม่ได้แต่หากร่วมแรงร่วมใจกันแล้วไซธรรมชาติจะฟื้นคืนได้มิยากแล จบไป
มาทุกคน